สวัสดีค่ะสามแก้วเลยจ้า¿Sabes, tío? Sí. ที่เรียกกันว่าผู้ชายฉันโหดร้ายทั้งอยากรักและอยากรักใจฉันยังยิ่งกว่าน้ำค้างแต่บางทีร้อนแรงดังทะเลสาบช่วยกันเกลี่ยมาช่วยกันชังอยากให้นับหวังดีในความเลวร้ายมาสิมาสัมผัสความตายอยากเอาผู้ชายให้ตาย
เลยจากเทลงมา ก็ซื้อมาเลย ตามด้วย เหลือ2ลูกแล้วใครจะเกี่ยวไว้เนี่ย คนที่ผ่านของเกินอันนี้ของเพื่อนนี้ก็ได้สวัสดีค่ะใช่ได้ หอยนางรมก็ได้120เลยอะไร
ขายของอยู่ก็เล่าให้ฟังเล่าให้เล็กฟังให้เล็กขายหม่าล่าซีดอ่ะขายเล็กหม่าล่าเนี่ยซีดมันอ่ะเป็นนางแม่นี่น้องชายนางที่มันตังผิดสังเกตมันให้ตังไปแล้วมันไม่ไปตรวจมันไม่ตรวจทีนี้ผลสุดท้ายมาตรวจ